สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับไอเทมหนึ่งนะครับนะไอเทมหนึ่งที่จะเป็นสำหรับคุณขี้เกียจนะนัก DIY ที่ขี้เกียจคือขี้เกียจเจาะนำนะครับขี้เกียจเจาะนำนะปกติเนี่ยถ้าเราใช้สกรูแบบธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับเราต้องเจาะนำนะคราวนี้นี่เลยครับนะตะปูปลายสว่านนะครับตะปูเกลียวปลายสว่านนะครับสกรูปลายสว่านมากันประมาณนั้นนะมันไว้ใช้ทำอะไรล่ะไว้ยิงนะครับไว้ใช้ยิงวัสดุหนึ่งติดกับวัสดุหนึ่งนะเช่นยิงไม้ติดกับเหล็กกล่องนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับวิธียิงก็ไม่ต้องนำไม่ต้องอะไรเลยนะครับกดลงไปเลยครับเห็นไหมครับนะทีนี้เนี่ยงานนี้ผมปูโต๊ะนะครับก็เลยต้องเลือกแบบที่หัวบานนะหัวบานมันก็จะเก็บเข้าไปอยู่ข้างในเข้าไปอยู่ในเนื้อวัสดุที่ยิงเข้าไปนะครับนะเป็นไงบ้างครับนะสำหรับไอเทมนี้นะครับนะก็คงต้องจำเป็นต้องไปหามาใช้นะครับนะของมันต้องมี นะฉนวนราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับรู้สึกจะหลักสิบนี่นะครับแล้วแต่ร้านนะแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับนะไออีกทิกหนึ่งนะครับตอนที่ยิงนะครับตอนที่ยิงเนี่ยต้องปรับเบรกของสว่านนะครับให้อยู่ประมาณ1นะครับไม่งั้นมันจะขันจนเข้าสุดจนทะลุไปเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นยิงแล้วหัวบานยิงแล้วแตกยิงแล้วอะไรเงี้ยนะครับอยู่ที่ตั้งเบรกสว่านนะครับขอบคุณครับ